Et en effet, le ministre des Armées Востока Украины с помощью избирателей. Корпорация в полном изготовлении опытного образца. นับเป็นครั้งแรกที่รัฐมนตรีกลาโหมฝรั่งเศสตัดสินใจสายด่วนไปยังมอสโกตามคำร้องขอเร่งด่วนจากฝ่ายฝรั่งเศสโดยวันนี้ระหว่างที่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสเดินทางไปเปิดศูนย์กีฬาทางน้ำแซงเดนีในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกมาครงได้ให้สัมภาษณ์ประณามรัสเซียหลังจากเมื่อวันพุธรัฐมนตรีกลาโหมของฝรั่งเศสและรัสเซียต่อสายโทรติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามยูเครนปี 2565 กระทรวงกลาโหมฝรั่งเศสระบุว่าการสนทนาทางโทรศัพท์เกิดขึ้นขณะที่ฝรั่งเศสกำลังเฝ้าระวังรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดเพื่อเตรียมการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสในเดือนกรกฎาคมนายเซบาสเตียนเลคอนูรัฐมนตรีกลาโหมฝรั่งเศสติดต่อกับรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียพลเอกเซอร์เกย์ชอยกูโดยกล่าวว่าฝรั่งเศสพร้อมที่จะยกระดับการแลกเปลี่ยนเพื่อต่อสู้กับภัยก่อการร้ายระหว่างการเจรจา1 ชั่วโมงซึ่งชอยกูตอบกลับโดยเตือนฝรั่งเศสหวังว่าหน่วยสืบราชการลับของฝรั่งเศสจะไม่เกี่ยวข้องกับการโจมตีคอนเสิร์ตฮอลล์ในกรุงมอสโกเมื่อเร็วๆนี้ที่กลุ่ม ISK ได้ออกมาอ้างความรับผิดชอบมาครงกล่าวว่าตนเป็นผู้สั่งการให้เกิดการติดต่อดังกล่าวด้วยความหวังดีเนื่องจากฝรั่งเศสมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเหตุโจมตีดังกล่าวซึ่งมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย144 คนพร้อมกล่าวว่าความคิดเห็นจากฝ่ายรัสเซียนั้นแปลกประหลาดและคุกคามมันไร้สาระที่จะบอกว่าฝรั่งเศสและชาวยูเครนอยู่เบื้องหลังมันไม่สมเหตุสมผลไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเป็นการบิดเบือนข้อมูลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การทำสงครามของรัสเซียหลังจากการเจรจาระหว่างเลคอนูและชอยกูรัสเซียออกมากล่าวว่าในระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์มีการพูดถึงความพร้อมในการเจรจาเกี่ยวกับยูเครนอย่างไรก็ดีฝรั่งเศสออกมาปฏิเสธทันทีโดยแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเลคอนูบอกกับ AFP ว่าฝรั่งเศสไม่ยอมรับหรือไม่ได้เสนอการเจรจาแบบที่รัสเซียกล่าวอ้างล่าสุดประธานาธิบดีปูตินกล่าวถึงเหตุกราดยิงที่ศาลาว่าการโครคัสว่าเป็นความพยายามที่จะบ่อนทำลายเอกภาพของประเทศเขามองไม่มีเป้าหมายอื่นใดที่รัสเซียจะตกเป็นเป้าหมายการโจมตีของกลุ่มผู้นับถือนิกายFundamentalist ปูตินกล่าวในการประชุมสภาสหพันธ์สหภาพแรงงานรัสเซียเมื่อวันพฤหัสบดีโดยยกย่องรัสเซียว่าเป็นประเทศตัวอย่างที่มีเอกลักษณ์ของความสามัคคีระหว่างศาสนาปูตินตั้งข้อสังเกตนี้ว่ารัสเซียยอมรับคุณค่าเหล่านั้นไม่เพียงแต่ภายในประเทศเท่านั้นแต่ยังรวมถึงในต่างประเทศอีกด้วยดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะกลายเป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้ที่นับถือนิกาย Fundamentalist ประธานาธิบดีรัสเซียกล่าวต่อว่ามอสโกมีเหตุผลทุกประการที่จะเชื่อว่าผู้ที่บงการโจมตีพยายามบ่อนทำลายเอกภาพของประเทศซึ่งไม่มีเป้าหมายอื่นใดที่มองเห็นได้มากกว่านี้อีกแล้วล่าสุดหน่วยความมั่นคงกลางของรัสเซียหรือ FSB รายงานว่าสามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยรายใหม่อีก3 รายในเหตุการณ์กราดยิงโครคัสซิตี้ฮอลล์การจับกลุ่มดังกล่าวเกิดขึ้นในกรุงมอสโกย่านเยคาเตนเบิร์กและออมส์FSB เผยว่าผู้ต้องสงสัย2 รายเป็นชาวต่างชาติส่วนรายที่3เป็นพลเมืองรัสเซียทั้ง3มีต้นทางมาจากเอเชียกลางโดยหนึ่งในผู้ต้องหาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงในการรับสมัครมือปืน4 คนที่ก่อเหตุโจมตีศาลาว่าการโครคัสนอกจากนี้เขายังเป็นผู้จัดการจ่ายเงินสำหรับค่าจ้างในการดำเนินการส่วนผู้ต้องสงสัยอีก2 คนได้บริจาคเงินเพื่อซื้ออาวุธปืนและยานพาหนะที่ผู้ก่อการร้ายใช้คดี FSB ได้เผยแพร่คลิปการจับกุมผู้ต้องหาทั้ง3 คนแต่ไม่ได้เปิดเผยให้เห็นใบหน้าผู้ใดเลย Лампа, бегом! Захват.มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ